าล่องเรือออกมาสัมผัสบรรยากาศเทศกาลพลุนานาชาติที่เมืองพัทยาบรรยากาศแบบนี้แหละที่อยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยตาอยู่บนเรือคือดีมากลมดีไม่มีความวุ่นวายรถไม่ติดไม่ต้องไปแย่งที่กับใครแค่ปล่อยตัวเองให้ลอยไปกับทะเลแล้วรอให้พลุจากหลายประเทศจุดขึ้นตรงหน้าเราแบบเต็มตาคืนนี้จะสวยแค่ไหนไปดูพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอันอยู่ที่พัทยาอันมาดูงานพลุที่พัทยากันทุกคนตามไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าเลิศไม่เลิศอันมาดูช่วงคืนวันเสาร์นะคะเขามีจัดงาน2วันเนาะอันจองมากับที่พักนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันอันมาขึ้นเรือที่โอเชียนมารีนานะคะนี้เป็นตั๋วขึ้นเรือนะคะคนแบบว่าเยอะมากๆทุกคนแล้วคือตอนนี้เขานัดคือเขาเลื่อนเวลาแบบเยอะมากเลยนะเพราะว่าเพื่อแบบให้เรามาถึงเร็วคือจากโรงแรมเขาก็จะมีรถมารับส่งเดี๋ยวอันจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทริปเนี้ยอันซื้อแพ็กเกจมาในราคาเท่าไหร่พักที่โรงแรมไหนแล้วต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยก็พาไปขึ้นเรือกันก่อนค่ะกำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะแล้วก็เขาบอกว่าก่อนที่เราจะขึ้นเรือนะคะเราต้องทานยาแก้เมาเรือด้วยเพราะว่าเรือมันจอดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีสปีดโบ๊ทที่มาวิ่งข้างคลื่นมันก็จะซัดด้านข้างนะคะยาแก้เมาเรือนะคะกัปตันเขาแนะนำให้ทานกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะดีค่ะพาบนเรือได้เลยนะคะด้านซ้ายด้านขวาต้องถอดรองเท้าด้วยเด้อตอนนี้นะคะเรือกำลังแล่นออกไปเพื่อพาเราไปชมพลุค่ะเรือที่ใช้นี้นะคะเป็นเรือกาตามารันค่ะเราจะใช้เวลาเดินทางนะคะโดยประมาณ1ชั่วโมงค่ะตอนนี้อันก็เลยอยากมาพูดเกี่ยวกับแพ็กเกจที่อันซื้อแบบละเอียดให้ทุกคนฟังเลยนะในทริปนี้นะคะอันได้แพ็กเกจมาจากงานไทยเที่ยวไทยค่ะซึ่งอันได้ซื้อตรงกับ Royal Prince Resort พัทยานะคะแล้วห้องพักเขาเนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมทุกคนคือเช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้นมันเลิศมากค่ะห้องพักขนาดไซส์กำลังดีเตียงนอนสบายและยังรวมอาหารเช้ามาให้ด้วยแล้วอาหารเช้าเขาเนี่ยคือทำดีเลยนะไม่ขี้เหร่เลยนี้นะคะได้มาในราคา 5,000 บาทสำหรับ 2 ท่านค่ะซึ่งในราคานี้นะคะถือว่าคุ้มมากๆค่ะเพราะว่าเขารวมทุกอย่างแล้วในแพ็กเกจนี้นะคะเขาจะรวมค่าขึ้นเรือไปชมพลุสำหรับ2คนค่าที่พัก1คืนอาหารเช้าในโรงแรมรถรับส่งตลอดทริปในส่วนของรถรับส่งเนี่ยจะเป็นรถ2แถวนะคะเขาเนี่ยจะมารอเราที่โรงแรมเลยค่ะแล้วก็จะพาเราเนี่ยมาส่งถึงที่ท่าเรือโอเชียนมารีนาเลยค่ะและเราแทบจะไม่ต้องกลัวหลงเลยนะคะเพราะว่าจะมีน้องพนักงานของโรงแรมเนี่ยคอยติดตามเราตั้งแต่โรงแรมขาไปจนถึงขากลับเลยค่ะบนเรือเนี่ยก็จะเป็นทีมงานกลุ่มเดียวกันกับที่พาเรามานะคะเขาจะคอยพาเที่ยวคอยอธิบายนั่นโน่นนี่คอยถ่ายรูปให้ค่ะในแพ็กเกจนี้นะคะรวมอาหารบนเรือแล้วค่ะเมนูที่เสิร์ฟนะคะจะมีบาร์บีคิวไก่กุ้งย่างปลาหมึกย่างหอยหวานปูม้านึ่งต้องบอกได้เลยนะคะว่าอาหารซีฟู้ดของเขาเนี่ยคือหวานฉ่ำมากทุกคนแล้วน้ำจิ้มก็คือเด็ด
ด้านข้างถัดมานะคะก็จะมีข้าวผัดไข่และผลไม้ค่ะในส่วนของเครื่องดื่มนะคะน้ำอัดลมน้ำเปล่าเนี่ยก็คือทานฟรีได้ตลอดไม่อั้นค่ะมีเพียงแค่แอลกอฮอล์นะคะจะมีบาร์ขายแยกซึ่งไม่รวมในแพ็กเกจนี้ค่ะซึ่งในราคานี้นะคะอันถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะและไฮไลท์สำคัญสำหรับทริปนี้นะคะก็คือการแสดงพลุจากประเทศต่างๆทั้งหมด5ประเทศค่ะชุดที่1นะคะจะมาจากประเทศมาเลเซียชุดที่2ประเทศฟิลิปปินส์ชุดที่3ประเทศฟินแลนด์ชุดที่4ประเทศเยอรมันชุดที่5ประเทศอังกฤษค่ะ
ของประเทศอังกฤษค่ะ No sweeter bliss than right here, right now, easy like this. Life can be a dream. There's beauty in simple things. Life can be a dream. There's beauty in simple things.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพามาชมพลุในทริปนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าบรรยากาศจริงเนี่ยคือสวยและอลังการมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาทริปพักผ่อนแล้วไม่ต้องวางแผนเยอะแบบนี้นะคะอันว่าแพ็กเกจเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากค่ะทั้งเรือทั้งที่พักและบริการเนี่ยคือครบหมดหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่วางแผนจะไปดูพลุในปีหน้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปเนี่ยฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ